เจาะคอมเมนต์ชาวต่างชาติผมไปเจอบทความจากเว็บดังของชาวเวียดนามอย่าง VN Express พูดถึงสายการบินประเทศเราผมเลยได้แปลบทความมาให้พี่ๆเพื่อนๆฟังลองไปฟังกันครับบินในไทยถูกกว่าเวียดนามได้ยังไงด้วยเวลาบินและวันเดินทางเดียวกันราคาตั๋วเครื่องบินไปกลับภายในประเทศในไทยถูกกว่าเวียดนาม 2-3 เท่าจากการสำรวจของ VN Express เกี่ยวกับแอปพลิเคชันเปรียบเทียบราคาตั๋วเครื่องบินเช่น Skyscanner และแอปพลิเคชันขายตั๋วเช่น Agoda eDream Trip.com หรือตัวสายการบินเองราคาเที่ยวบินภายในประเทศไทยถูกกว่าเที่ยวบินภายในประเทศเวียดนามประมาณ2เท่าราคานี้เป็นการสำรวจในเที่ยวบินไปกลับที่มีเวลาบินใกล้เคียงกันวันที่บินเดียวกันชั้นที่นั่งสายการบินราคาประหยัดและเส้นทางจากเมืองหลวงไปยังเมืองชายทะเลหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงหากเปรียบเทียบ2เส้นทางฮานอยดานังและกรุงเทพเชียงใหม่ใช้เวลาบิน1ชั่วโมง20นาทีออกเดินทางวันที่17และกลับวันที่20และนักท่องเที่ยวจำนวนมากเห็นราคาต่างกันชัดเจนตั๋วไปกลับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่มีราคาตั้งแต่ 1.3 ล้านโดงตรงกันข้ามกับเส้นทางฮานอยดานังผู้โดยสารต้องจ่าย 2.7 ล้านโดงเที่ยวบินวันหยุดสุดสัปดาห์จะแพงกว่าถึง2เท่าราคารวมสำหรับการเดินทางไปกลับภายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านโดงโดยราคาตั๋วอยู่ที่ 1.1 ล้านโดงและภาษีเกือบ 2-3 แสนโดงอย่างไรก็ตามลูกค้าสามารถชำระเงินน้อยลงเนื่องจากเที่ยวบินภายในประเทศไทยทุกเที่ยวบินใช้รหัสส่วนลดในเวียดนามค่าตั๋วเครื่องบินอยู่ที่ 1.2 ล้านดองเวียดนามและภาษีและค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1.35 ล้านโดงซึ่งสูงกว่าภาษีและค่าธรรมเนียมในประเทศไทยถึง4เท่านายคงกล่าวว่ามีสาเหตุหลายประการหนึ่งในนั้นคืออุตสาหกรรมการบินในประเทศไทยสนับสนุนการดำเนินงานของสายการบินเป็นอย่างมากสายการบินในไทยมีศักยภาพแข็งแกร่งรัฐบาลเน้นพัฒนาการท่องเที่ยวและเปิดให้บริการต้อนรับผู้โดยสารหลังโรคระบาดได้ไม่นานสายการบินจึงฟื้นตัวได้เร็วกว่าคู่แข่งในภูมิภาคนี้ปัจจุบันประเทศไทยมีสายการบิน12สายการบินหลัก6สายการบินที่เหลือ6สายการบินให้บริการเช่าเหมาลำจากสายการบินหลัก6สายการบินที่ดำเนินการยกเว้นการบินไทยซึ่งเป็นสายการบินประจำชาติส่วนอีก5สายการบินที่เหลือล้วนมีศักยภาพเท่าเทียมกันและแข่งขันด้านราคากันอย่างดุเดือดพวกเขาต้องลดต้นทุนและราคาถูกเพื่อให้ได้ลูกค้าและด้วยเหตุนี้คนไทยจึงได้รับประโยชน์มากมายจากราคาตั๋วนายคงกล่าวในประเทศของเวียดนามมีบริษัทที่ดำเนินงานอยู่ประมาณ3บริษัทโดย2บริษัทคิดเป็น 90% ของส่วนแบ่งตลาดรวมถึงบริษัทระดับชาติและบริษัทต้นทุนต่ำส่งผลให้ขาดการแข่งขันเหมือนประเทศไทยนายคงกล่าวในทางกลับกันสายการบินในประเทศไทยมักมีลูกค้าจำนวนมากโดยจำนวนผู้โดยสารภายในประเทศในปี 2566 จะสูงถึง 64 ล้านคนในขณะที่เวียดนามคาดว่าจะสูงถึง 30-40 ล้านคนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนไทยก็สูงกว่าเวียดนาม 2-3 เท่าในประเทศไทยรายได้ของประชาชนสูงขึ้นและมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้นค่าตั๋วเครื่องบินถูกระดับการคุ้มทุนสู่การทำกำไรของสายการบินจึงมีเสถียรภาพเหตุผลทั้งหมดนี้รวมกันทำให้สายการบินยังคงทำกำไรได้ตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช 2566 ประเทศไทยได้เสนอวิธีแก้ปัญหาเพื่อลดต้นทุนค่าตั๋วเครื่องบินในบริบทของต้นทุนทั่วโลกที่สูงขึ้นสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยอนุญาตให้มีผู้ปฏิบัติงานภาคพื้นดินเพิ่มมากขึ้นคืนพื้นที่ให้กับตารางการบินหากไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ดีอนุญาตให้สายการบินซื้อเครื่องบินเพิ่มส่งเสริมการลงทุนศูนย์ซ่อมบำรุงภายในประเทศสายการบินอุดหนุนที่ให้บริการเที่ยวบินไปยังจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมน้อยในเดือนมกราคมประเทศไทยได้ประกาศเปิดสายการบินใหม่สายการบินโดยนำเข้าเครื่องบินทั้งหมด60ลำสำหรับ8สายการบินนี้ขณะเดียวกัน8สายการบินที่เข้าร่วมภายใน1ปีถือเป็นสถิติของประเทศไทยนำมาซึ่งความคาดหวังมากมายเกี่ยวกับราคาตั๋วเครื่องบินราคาถูกและการเดินทางที่สะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศคาดว่าจำนวนเที่ยวบินในไทยจะเพิ่มขึ้น 20% ภายในปีพ.ศ. 2568ประเทศไทยระบุว่าการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหลักดังนั้นรัฐบาลจึงค้นหาทุกวิถีทางเพื่อสนับสนุนสายการบินและธุรกิจที่ทำงานในภาคการท่องเที่ยวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสายการบินต่างๆก็ขายตั๋วได้ราคาถูกลงและดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังประเทศไทยมากขึ้นและใช้จ่ายมากขึ้นจากข้อมูลจาก Traveloka
ประเทศไทยเป็นผู้นำตลาดการจองตั๋วในเอเชียในช่วง3 เดือนฤดูร้อนก็จบไปแล้วนะครับกับบทความของชาวเวียดนามจากบทความนี้ก็ได้มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์กันเยอะแยะเลยครับเราลองไปฟังกันดูดีกว่าครับว่าชาวเวียดนามเขาจะว่ากันยังไงคอมเมนต์แรกครับฉันอยากกลับไปบ้านเกิดทุกฤดูร้อนแต่ราคาตั๋วสูงเกินไปและน่าเบื่อมากเม้นต์ต่อไปทำให้การเดินทางมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นและค่าโดยสารก็ควรจะดีขึ้นด้วยเม้นต์ต่อไปที่ออสเตรเลียตั๋วเครื่องบินในประเทศก็ถูกกว่าเวียดนามเหมือนกันเม้นต์ต่อไปเที่ยวไทยถูกกว่าเวียดนามหลายเท่าตั๋วเครื่องบินและบริการอื่นๆราคาถูกกว่าเม้นต์ต่อไปค่าบริการภาคพื้นดินของประเทศของเราเป็น2 เท่าของประเทศไทยในขณะที่รายได้ต่อหัวได้เฉลี่ยต่อปีได้เพียงครึ่งหนึ่งของประเทศไทยเท่านั้นเม้นต์ต่อไปไม่ต้องพูดถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยเพื่อการท่องเที่ยวราคาถูกกว่าเวียดนามแต่ราคาตั๋วเครื่องบินเวียดนามแพงกว่าไทยมากเม้นต์ต่อไปแต่พวกเขายังคงเรียกร้องให้แข่งขันกับประเทศไทยในด้านการท่องเที่ยวทั้งที่ราคาตั๋วเครื่องบินภายในประเทศแพงกว่าไทย 2-3 เท่าเม้นต์ต่อไปฉันได้เคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งหากไม่มีการแข่งขันเป็นเรื่องยากที่จะมีคุณภาพการบริการที่ดีและราคาที่ถูกประเทศเราต้องมีสายการบินเพิ่มอีก 3-4 รายเม้นต์ต่อไปราคาตั๋วสูงกว่า 3-4 เท่าแต่สิ่งที่ขัดแย้งกันก็คือรายได้ของชาวเวียดนามเม้นต์ต่อไปเพื่อให้สายการบินมีผลกำไรพวกเขาต้องการผู้โดยสารจำนวนมากขึ้นจึงจะเดินทางบ่อยขึ้นแต่ในเวียดนามเมื่อมีลูกค้าจำนวนมากราคาก็เพิ่มขึ้นอีกลำบากใจเม้นต์ต่อไปสิ่งสำคัญคือภาษีและค่าธรรมเนียมของเวียดนามสูงกว่าประเทศไทยแต่ราคาตั๋วก็ไม่แตกต่างกันมากนักเม้นต์ต่อไปนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงแม้บ้านของฉันจะอยู่ที่สนามบินแต่ฉันก็ยังเดินทางไปต่างจังหวัดที่ไกลๆด้วยรถทัวร์เม้นต์ต่อไปประเทศไทยเขาใส่ใจลูกค้ามากๆแต่ประเทศเราจะเอาแต่กำไรผลประโยชน์เม้นต์ต่อไปประเทศเราตามหลังไทยแค่ 5-10 ปีเท่านั้นแล้วก็มีคนมาตอบเม้นต์นี้นะครับ10 ปีที่แล้วผมไปเที่ยวประเทศไทยมาคุณรู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยมีรถไฟใต้ดินวิ่งไปทั่วกรุงเทพแล้วยังไม่นับ BTS และ MRT อีกผมว่าประเทศเราตามหลังไทยอย่างน้อยๆ30 ปีถึง 50 ปีได้เม้นต์ต่อไปที่เวียดนามมีภาษีและค่าธรรมเนียมมากมายราคาตั๋วจึงแพงแต่จริงๆราคาตั๋วพอๆกับไทยเม้นต์ต่อไปบทความดีมีประโยชน์เราหวังว่าสายการบินจะอ่านข้อมูลดังกล่าวเพื่อใช้อ้างอิงในการปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นไปเม้นต์ต่อไปด้วยการวิเคราะห์นี้ขอให้กระทรวงต่างๆเข้ามาช่วยลดต้นทุนลงเม้นต์ต่อไปเข้าใจได้ไม่ยากเพราะประเทศไทยมีสายการบินภายในประเทศมากกว่าเวียดนามได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมากกว่าน้ำมันถูกกว่าค่าภาษีและค่าบริการภาคพื้นดินที่สนามบินก็ถูกกว่าด้วยดังนั้นราคาตั๋วจึงถูกกว่ามากเม้นต์ต่อไปเป็นเพราะน้ำมันของสายการบินมีราคาถูกในประเทศไทยในขณะที่ในประเทศของเราน้ำมันของสายการบินมีราคาแพงดังนั้นราคาตั๋วจึงสูงมากเม้นต์ต่อไปจะเป็นอย่างไรหากสายการบินไทยได้รับใบอนุญาตให้บริการเที่ยวบินภายในประเทศเวียดนามก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้อย่างน้อยผู้บริโภคก็มีทางเลือกมากขึ้นมีเที่ยวบินให้เลือกหลากหลายระหว่างวันแทนที่จะพึ่ง 2-3 บริษัทที่มีเม้นต์สุดท้ายครับไม่ต้องพูดถึงรายได้ของคนไทยสูงกว่าเวียดนาม3 เท่าพวกเราจะไปแข่งกับเขายังไงก็จบไปแล้วกับบทความและคอมเมนต์ของชาวเวียดนามบทความและคอมเมนต์แปลด้วยโปรแกรมแปลภาษาผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ